ไว้ทำไมอ่ะอ้าวไปแล้วโอ้โหมันสีดินโคลนดินดำครับฮึบโอ้ยทางเดินลำบากมากครับดูทางฮึบฮึบซันนี่บึ๊บย้อนแสงนะครับเนี่ยไม่มีที่ยืนครับโอ้แดดร้อนมากครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมร้อนมากเลย